สวัสดีครับวันนี้วันที่19มีนาคมปี2023นะครับเช้าของวันอาทิตย์วันนี้จะมาเล่าเรื่องประสบการณ์การถ่ายรูปภาพนะครับติดพญานาคที่ภูเขาพนมกุเลนประเทศกัมพูชาในปี2006นะครับผมได้มีโอกาสเดินทางไปท่องเที่ยวที่กัมพูชานะแล้วก็ไปกับทัวร์คณะทัวร์เขาก็พาไปที่พนมกุเลนนะครับภูเขาศักดิ์สิทธิ์แห่งอาณาจักรเขมรโบราณอันยิ่งใหญ่นะภูเขาพนมกุเลนนี่ถ้าเทียบกับโลกโบราณก็จะเหมือนกับภูเขาโอลิมปัสที่ประเทศกรีซผมก็ใช้กล้องของ Sony นะครับต้องขอเรียกว่าอารยธรรม Sony นะเพราะว่า Sony นี่เป็นบริษัทที่ยิ่งใหญ่มากนะในการผลิตกล้องถ่ายภาพของเขาเนี่ยเขาจะใช้เทคโนโลยีที่เขามีนะครับมาใส่ในวันนั้นนะจะเป็นกล้อง Sony Cybershot นะครับซึ่ง Cybershot เนี่ยจะมีรุ่นย่อยเยอะแยะเลยแต่ว่ารุ่นที่ผมใช้วันนั้นนะผมจำพิกเซลมาไม่ได้นะจำนวนล้านพิกเซลนะครับสมัยนั้นมือถือยังไม่แน่ใจว่ามีการถ่ายรูปได้หรือยังนะแต่ว่าถ้าใครจะถ่ายภาพก็จะต้องไปซื้อกล้องดิจิตอลนะเพราะว่าความละเอียดมันจะมากกว่าสมัยนั้นไม่มีโลกโซเชียลมีเดียอะไรนะไม่มี YouTube ไม่มี Facebook ไม่มี Twitter อะไรไม่มีอะไรสักอย่างนะก็ถ่ายภาพไปได้เลยนะครับอันนี้เป็นบ่อน้ำที่เป็นตาน้ำเขาเรียกว่าบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์นะครับบนยอดเขาพนมกุเลนบ่อน้ำอันนี้นะครับจะไม่เคยแห้งนะเพราะว่าจะเป็นตาน้ำที่ผุดขึ้นมาตลอดทั้งปีนะครับแล้วก็จะไหลลงไปพื้นที่ล่างนะครับเป็นต้นกำเนิดของแม่น้ำเสียมเรียบนะครับแม่น้ำเสียมเรียบนี้เป็นแม่น้ำที่มีความสำคัญในประวัติศาสตร์เขมรโบราณมากนะเพราะว่าตลอดระยะทางนะครับจากพนมกุเลนใช่ไหมแล้วเข้าไปสู่เส้นทางของการเดินทางของแม่น้ำเนี่ยก็จะเป็นการลำเลียงหินนะครับก็จะมีแหล่งตัดหินทรายโบราณนะเราก็จะใส่พาหนะนะครับล่องน้ำไปเรื่อยๆนะครับเพื่อไปสร้างปราสาทต่างๆนะแล้วก็เป็นภาพปรากฏอันยิ่งใหญ่ก็คือปราสาทนครวัดเนี่ยก็ใช้หินจากแหล่งตัดหินหลายๆแห่งนะแล้วก็แหล่งใหญ่ก็คือที่พนมกุเลนนี่แหละแล้วก็ล่องตามแม่น้ำเสียมเรียบมานะครับแล้วก็มาสร้างอังกอร์วัดสร้างอังกอร์ธมสร้างปราสาทเยอะแยะไปหมดเลยทีนี้เรื่องที่แปลกประหลาดใจนะครับก็คือว่าตอนถ่ายภาพอันนี้ถ่ายไปเรื่อยๆนะมุมนั้นมุมนี้ใช่ไหมครับเพราะว่าไปกันเป็นคณะก็ไม่ได้สังเกตนะว่ามีอะไรพิเศษนะครับอันนี้เป็นภาพที่แรกนะที่ถ่ายภาพที่1เพราะว่าท้องของบ่อนะครับก็จะเป็นทรายสีขาวละเอียดเลยจะไม่ใช่ทรายแดงนะแปลกนะเพราะว่าปกติพื้นที่แถบเนี้ยจะมาแถวพนมดงรักลงไปทางเขมรล่างแล้วก็ทางพนมดงรักขึ้นมาทางเขมรสูงเนี่ยเขมรกรอมเขมรลือเนี่ยทรายจะเป็นสีแดงใช่ไหมครับตามสไตล์ของภูมิรัฐศาสตร์ตรงนี้แต่ว่าท้องของบ่อน้ำอันนี้ก็จะเป็นสีขาวอันนี้ภาพที่1นะพอเลื่อนไปภาพต่อไปนะอันนี้ก็จะเกิดการหักเหของแสงแล้วเริ่มเห็นเป็นสีขาวนะครับสะท้อนกับแสงแดดนะครับแล้วก็จะตัดกับพื้นที่ส่วนสีฟ้าซึ่งเป็นร่มของใบไม้ซึ่งอยู่รอบบ่อนะครับพอตอนนี้นะก็เริ่มเห็นว่าคล้ายๆกับเป็นลักษณะของงูแล้วนะครับคือลำตัวของงูขดไปขดมาแล้วก็จะเริ่มเห็นจมูกนะครับของมังกรผมขอเรียกพญานาคว่ามังกรนะครับเพราะว่าดูลักษณะกายภาพโดยรวมนะคล้ายๆกับมังกรนะครับที่เป็นรายละเอียดของทางจีนนะครับบันทึกไว้นะเป็นแบบนี้พอมาเป็นภาพต่อไปจากภาพอันนี้นะครับเนี่ยภาพอันนี้ก็จะเห็นเป็นมังกรเลยเป็นพญานาคนี่แหละเนี่ยอันนี้ก็เป็นส่วนหัวนะครับแล้วก็มีดวงตาและดวงตาเขาชำเลืองมาทางหางตาเขาเห็นไหมครับจะเป็นเนี่ยดวงตาสีดำแล้วก็มีตาสีขาวใช่ไหมแล้วก็มีจมูกนะครับมีลักษณะยื่นออกไปเหมือนวัวนะครับเป็นลักษณะของมังกรเลยเนี่ยแต่ว่าอันนี้เป็นมุมของภาพไม่เห็นตรงเป็นเขานะแต่ว่าลำตัวก็จะเป็นขดไปขดมานะครับเนี่ยขดเหมือนกับพญานาคขดนะครับเหมือนงูขดนะตรงกลางเนี่ยก็จะเป็นลำตัวซึ่งใหญ่เห็นไหมแล้วก็เป็นการสะท้อนของผิวน้ำนะครับกับแสงแดดแล้วก็ร่มเงาเนี่ยทำให้เราดูตัวของพญานาคเนี่ยเป็นเกล็ดงูเลยนะเป็นมิติของภาพนะครับขดไปขดมาซึ่งเป็นภาพที่สวยงามมากนะลักษณะของรูปฟอร์มนะครับรูปทรงของตัวพญานาคแล้วก็ศีรษะนี้นะผมขอนำมาเปรียบเทียบกับพญานาคหินทรายแกะสลักที่สเปียนทามอนะครับหรือสะพานหินนะ
เพราะว่าทัวร์นะเขาพาไปหลายที่นะหลังจากบ่อน้ำที่พนมกุญเลนใช่ไหมเราก็ไปที่เสเปียนทมอนะในสมัยนั้นนะอันนี้ไม่ใช่รูปภาพที่เอามาจากคอมพิวเตอร์หรืออะไรนะเป็นรูปภาพที่พิมพ์ออกมาจากร้านที่เขารับล้างรูปนะครับด้วยกระดาษสีฟูจินะอันนี้คือผมนำภาพอันนั้นมาสแกนอีกทีนะครับแล้วก็นำมาลงในคอมพิวเตอร์นะเพื่ออธิบายให้เพื่อนๆได้ฟังนะครับจะสังเกตเห็นว่ายังมีกระดาษกาวแปะอยู่ด้านข้างของภาพอยู่เลยนะซึ่งภาพถ่ายอันนี้นะครับผมได้นำไปให้กับญาตินะครับซึ่งในวันนั้นนะเมื่อปี 2006นะเขาทำงานกับยูเนสโกนะครับที่กัมพูชานะเป็นวันนั้นจะมีการประชุมนะครับเกี่ยวกับการอนุรักษ์มรดกโลกนี่แหละก็มีตัวแทนของยูเนสโกอเมริกายูเนสโกที่อยู่ที่กัมพูชาแล้วก็ยูเนสโกของฝรั่งเศสนะครับแล้วก็ทีมงานของประเทศต่างๆนะครับซึ่งร่วมในการบูรณะอนุรักษ์ใช่ไหมครับอย่างเช่นทีมของญี่ปุ่นทีมของอเมริกาทีมของจีนใช่ไหมครับแล้วญาติของผมซึ่งเขาทำงานกับยูเนสโกอเมริกาเนี่ยเขานำภาพอันนี้ครับไปในที่ประชุมเลยนะเขานำไปให้ผู้ที่ร่วมประชุมดูนะครับในวันนั้นมีรัฐมนตรีกระทรวงวัฒนธรรมของกัมพูชานะครับร่วมประชุมด้วยคือทุกคนที่เห็นภาพอันนี้เขาตะลึงนะเขาพากันดูแล้วก็วิเคราะห์ด้วยเหตุด้วยผลนะครับว่ามันเป็นภาพของอะไรนะซึ่งผู้ที่นำเสนอก็คือญาติของผมตอนนี้เขาเกษียณแล้วนะจากยูเนสโกเขาก็อธิบายว่าพวกคุณลองดูซิว่านี่คือภาพอะไรใช่พญานาคไหมใช่นากาไหมภาษาอังกฤษเขาเรียกนากานะพญานาคใช่มังกรไหมคืออธิบายให้ฝรั่งดูว่าเป็นมังกรของคแมร์ไหมเนี่ยใช่ไหมทุกคนก็ดูนะเพราะว่านั้นพิมพ์ภาพก็เป็นพิมพ์แผ่นใหญ่นะครับเป็นกระดาษแผ่นใหญ่นะไม่ใช่ที่จะมองอันเล็กๆส่งต่อก็คือเป็นโปสเตอร์เลยทุกคนก็คิดไปต่างๆนานานะเพราะว่าในวันนั้นน่ะมันเป็นแบบคือถ้าจะแต่งภาพคงไม่ใช่นะเพราะผมเป็นคนถ่ายเองนะไม่รู้จะแต่งยังไงนะอันนี้คือให้นักแต่งภาพอาชีพดูก็ได้ว่านี่ไม่ใช่เกิดจากการแต่งภาพแน่นอนเป็นภาพที่ถ่ายได้เลยที่บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์บนพนมกุญเลนนะครับซึ่งถ้าท่านผู้ชมดูนะก็จะเป็นศีรษะเนี่ยเป็นหัวของพญานาคเนี่ยมีดวงตามีสันจมูกเนี่ยยาวออกมาคล้ายวัวมีบริเวณจมูกนะครับแล้วก็มีการยิ้มด้วยนะมีรอยลักยิ้มเนี่ยขึ้นมานะครับเขาชำเลืองดูนะแล้วก็ลักษณะของพังพานนะครับก็คล้ายๆงูเห่านะเพื่อนๆดูคล้ายๆกับหัวของพญานาคหินทรายนะครับที่สเปียนทมอเลยแค่รูปฟอร์มเดียวกันนะซึ่งเป็นลักษณะดอกบัวขึ้นไปนะครับเรียวแหลมขึ้นไปนะแล้วก็ลำตัวที่ขดซ้อนไปขดซ้อนมานะครับเหมือนกับพญานาคในปางขดบังฝนให้กับพระพุทธเจ้านะครับคล้ายๆกันเลยนะคล้ายๆก็คือลักษณะของงูนะซึ่งภาพอันนี้นะครับแล้วก็เรื่องราวนี้นะเกิดขึ้นมาแล้วนะตั้งแต่ปี 2006 ก็คือ17 ปีที่แล้วนะครับก็นานมาแล้วนะตั้งแต่ผมแบบวัยรุ่นน่ะตอนนี้ก็แก่แล้วก็คิดว่าเอามาเล่าให้คนอื่นได้ฟังดีกว่านะลงใน YouTube นี่แหละเพราะว่า YouTube เนี่ยเผยแพร่ไปทั่วโลกเลยเพราะว่ามีผู้ที่เขานับถือมังกรนะอยู่ทั่วโลกเลยนะมังกรก็พญานาคใช่ไหมมีไชน่าทาวน์อยู่ทั่วโลกเลยนะมีคนจีนมีคนคแมร์คนไทยคนลาวใช่ประเทศลาวก็นับถือพญานาคนะสวัสดีครับพี่น้องชาวลาวด้วยอันนี้แหละนะเป็นภาพที่ถ่ายเองแล้วก็คิดว่าชัดที่สุดเลยนะเพื่อนๆดูที่ผิวน้ำนะก็ยังเห็นแมลงอยู่เลยนะแมลงที่เขาชอบเดินเล่นบนผิวน้ำนั่นเนี่ยน้ำใสๆนะถ้าน้ำไม่สะอาดไม่ใสไม่มีนะแมลงสีดำแบบนี้ผมจำชื่อแมลงไม่ได้นะก็เดินไปเดินมานะเนี่ยมีรองเท้าวิเศษเนี่ยเดินบนน้ำได้การมาเล่าเรื่องราวของภาพถ่ายติดพญานาคอันนี้นะไม่ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมนะชมไปเลยแล้วก็ฟังไปเลยแล้วก็ ถือว่าเป็นเรื่องเล่าสู่กันฟังนะครับไม่ต้องคิดอะไรมากมายนะโลกใบนี้มีสิ่งสำคัญหลายอย่างนะที่เราอาจจะมองไม่เห็นด้วยตาเปล่านะอย่างเช่นจุลินทรีย์ใช่ไหมอย่างเช่นเชื้อโรคต่างๆหรืออะไรที่อยู่ในอากาศใช่ไหมก็ต้องใช้อุปกรณ์พิเศษในการส่องดูใช่ไหมวันนั้นนะอารยธรรมของ Sony ผลิตกล้องดิจิตอลคอมแพคออกมานะขายไปทั่วโลกให้ทุกคนสามารถพกใส่กระเป๋าได้อันเล็กๆอ่ะซึ่งมันเป็นผมขอเรียกว่าของวิเศษจากอารยธรรม Sony นะ Thank you Sony เราสามารถถ่ายรูปแล้วก็บันทึกเป็นดิจิตอลแล้วสมัยนั้นมันจะเป็นแบบผมก็จำไม่ได้มันเป็น SD
การ์ดหรือเป็นอะไรนะมันนานมากแล้วนะแล้วก็ถ้าเราถ่ายรูปเสร็จเราก็จะเอากล้องอันนี้ไปที่ร้านใช่ไหมครับแล้วก็ถ่ายโอนข้อมูลแล้วก็พิมพ์ภาพออกมานะตอนนั้นมันเป็นการ์ดแบบไหนนะจำไม่ได้นะมันเป็นแบบการ์ดโทรศัพท์หรือเปล่านะคือจำไม่ได้จริงๆนะในการบันทึกข้อมูลนะแต่ว่าล้างภาพออกมาแล้วนะครับเป็นกระดาษออกมาแล้วได้ภาพที่ชัดเจนถึงขนาดนี้ผมรู้สึกพอใจมากเลยนะเนี่ยเป็นงูเห่าเลยไม่ต้องคิดมากเลยจะคิดมากหรือคิดน้อยดูยังไงมันก็เป็นมังกรนะครับคือมาวันนี้ละญาติเล่าให้ฟังนะตอนที่เอาภาพของพญานาคนี้ไปให้ดูในห้องประชุมนะครับยูเนสโกในวันนั้นนะแล้วก็วันนี้นะครับบุคคลหลายบุคคลนะในวันนั้นนะเขาก็เกษียณอายุกันหมดแล้วนะท่านรัฐมนตรีกระทรวงวัฒนธรรมกัมพูชาในวันนั้นเนี่ยก็เกษียณอายุแล้วเรื่องราวอันนี้นะครับมาเล่าสู่กันฟังนะไม่ได้เล่าแล้วจะได้ผลประโยชน์หรือว่าจะเสียผลประโยชน์อะไรนะครับเป็นเรื่องราวอันหนึ่งในหลายๆเรื่องในชีวิตของคนเรานะมันจะเป็นแบบเรื่องหนึ่งมันจะเป็นแบบหนึ่งเรื่องในหลายๆล้านเรื่องนะครับซึ่งมันจะมีเรื่องไหนบ้างนะที่เราจะนำมาเล่าสู่คนอื่นฟังได้ส่วนเรื่องราวอันนี้เป็นเรื่องที่น่าสนใจมากๆในทางคำสอนพุทธศาสนานะครับไม่มีคำว่าบังเอิญนะในโลกใบนี้นะสัตว์โลกเป็นไปตามกรรมนะครับเป็นไปตามผลของการกระทำของตัวเองนะบางทีพญานาคตัวนี้ก็อาจจะมีกรรมร่วมกันนะครับกับผมนะซึ่งสามารถใช้อุปกรณ์อารยธรรมของ Sony เนี่ยถ่ายภาพออกมาได้นะคือในวันนี้นะผมก็ยังใช้กล้องของ Sony อยู่นะแต่ว่าเป็นกล้องของ Sony ซึ่งเป็นอารยธรรมสมัยใหม่ใกล้ๆปัจจุบันแล้วก็คือก็ยังมีการสืบสานสายใยทางวัฒนธรรมอารยธรรม Sony อยู่นะแต่ว่าไม่รู้ว่าวันนี้ถ้าผมไปที่พนมกุเลนอีกนะใช้กล้อง Sony ถ่ายจะได้อีกไหมเนี่ยภาพสิ่งที่อยู่อีกมิติหนึ่งแบบนี้แต่ก่อนผมเคยคิดนะว่าพญานาคเนี่ยเป็นมนุษย์ต่างดาวหรือเปล่านะคือเป็นสิ่งมีชีวิตอีกสายพันธุ์หนึ่งนะครับซึ่งอยู่อีกโลกธาตุหนึ่งนะครับอีกดวงดาวหนึ่งหรืออยู่อีกกาแล็กซี่หนึ่งนะบางทีภาพอันนี้นะก็จะเป็นแบบเป็นการฉายคลื่นของภาพออกมานะครับเหมือนกับการฉายหนังเป็นแบบคลื่นพลังงานเพื่อถ่ายทอดเป็นภาพที่บ่อน้ำอันนี้ออกมาจากดาวของเขาหรือว่าออกมาจากยานอวกาศนะฉายให้มาเป็นภาพตรงนี้ณเวลานี้พอเวลานี้ผ่านไปนะก็ไม่มีภาพแบบนี้แล้วนะหรือบ่อน้ำอันนี้เป็นประตูที่เชื่อมระหว่างโลกของสวรรค์นะครับแล้วก็โลกของมนุษย์ซึ่งเป็นทางผ่านนะซึ่งเราจะมองไม่เห็นด้วยตาเปล่านะครับว่าเวลาที่สิ่งมีชีวิตระหว่างโลกธาตุกับโลกธาตุนะครับหรือว่าระหว่างดาวกับดวงดาวนะเขาเดินทางผ่านเขาเดินทางด้วยพาหนะอะไรหรือว่าเขาใช้เพียงจิตใจนะครับเพราะว่ามีหลายๆโลกธาตุใช่ไหมครับซึ่งไม่ได้อยู่ในกายหยาบนะซึ่งไม่มีร่างกายก็มีแค่เขาเรียกอะไรมีแค่ธาตุครับซึ่งเป็นจิตใจจิตใช่ไหมครับก็เดินทางผ่านเนี่ยอันนี้ก็เป็นหนึ่งในนั้นจริงๆไหนๆวันนี้ก็จะเล่าเรื่องพูดคุยเรื่องพญานาคแล้วนะก็จะพูดเรื่องพญานาคอีกนิดหนึ่งนะตั้งแต่ทำคลิปลง YouTube มานะเวลาผมไปตามสถานที่โบราณต่างๆนะอย่างเช่นสถานที่รอบๆเขาพนมรุ้งนะครับที่ประเทศไทยนะก็จะมีชาวบ้านนะครับคนพื้นถิ่นนะเขาก็จะเล่าว่าเขาเห็นอย่างนั้นอย่างนี้เห็นพญานาคนะครับเห็นสิ่งลี้ลับแล้วก็แต่ก่อนผมก็ฟังเฉยๆนะผมก็ไม่ได้สนใจนะเพราะผมรู้ว่ามีอยู่แล้วไงผมก็ไม่ได้สนใจว่าถ้าเจอแล้วจะยังไงแล้วชีวิตคุณจะเปลี่ยนไปไหมยังไงหรืออะไรยังไงผมก็ไม่ได้สนใจนะแต่ว่าพอมีคนนั้นคนนี้เล่าให้ฟังเวลาผมไปตามที่ต่างๆนะเวลาไปตามสถานที่โบราณนะครับของที่เคยเป็นส่วนหนึ่งของอาณาจักรคแมร์โบราณนะผมก็จะได้รับเรื่องเล่าแบบนี้ซึ่งพอผมมาประมวลข้อมูลแล้วก็จะคล้ายกันหมดคือลักษณะที่เห็นนะครับช่วงของเวลาที่เห็นแล้วก็การปรากฏรูปก็จะคล้ายๆกันหมดเลยผมก็คิดว่าน่าจะสถานที่ต่างๆตรงนั้นน่าจะมีเรื่องแบบนี้จริงๆนั่นแหละเพราะว่าทุกคนก็ไม่ได้นัดหมายกันมาเล่าใช่ไหมก็ต่างเวลาต่างวาระในการพบปะกันนะครับในบริเวณอาณาจักรคแมร์โบราณนะก็จะมีภูเขาซึ่งถือได้ว่าเป็นภูเขาเทพเจ้านะครับหรือว่าถ้าเทียบกับของกรีซก็จะเป็นโอลิมปัสใช่ไหมภูเขาศักดิ์สิทธิ์นะก็จะมีปราสาทต่างๆอยู่ข้างบนใช่ไหมที่คแมร์กรอมคแมร์ล่างเนี่ยก็จะมีหลายที่นะอันนี้พนมกุเลนก็เป็นหนึ่งในหลายๆที่นะแต่ว่าพนมกุเลนเนี่ยจะเป็นศูนย์กลางเลยศูนย์ใหญ่เลยเป็นต้นอารยธรรมเลยของ
อาณาจักรคแมร์โบราณเลยถ้าปัจจุบันนี้ฝั่งไทยก็จะมีพนมรุ้งเนี่ยภูเขาพนมรุ้งซึ่งแปลว่าภูเขาที่มีโพรงภูเขาที่มีรูภูเขาซึ่งมีถ้ำนะครับเนี่ยพนมรุ้งเนี่ยนี่คือความหมายของพนมรุ้งนะแล้วก็ถ้าจะนับเป็นเทือกเขาโอลิมปัสของทางตรงนี้ก็เทือกเขาพนมดงรักนี่แหละพนมดงเล็กนี่แหละเพราะมันยาวไปถึงลาวนะมันยาวไปถึงปราสาทวัดภูนะครับซึ่งแต่ก่อนเนี่ยก็จะเป็นเมืองเศรษฐบุราใช่ไหมเป็นศูนย์กลางของเจนระบกอะแต่ก่อนก็จะมีเจนระบกเจนระน้ำใช่ไหมก็จะเป็นอาณาจักรโบราณคือแต่ก่อนไม่ได้มีเขตขั้นประเทศนะแต่ก่อนคือเขาเรียกว่า Empire นะครับอาณาจักรคแมร์โบราณอะคแมร์ Empire ซึ่งถ้าใครอยากจะศึกษาเพิ่มเติมในรายละเอียดครับขอให้ไปศึกษาในเอกสารนักวิชาการของต่างประเทศนะครับซึ่งได้รับการยอมรับไปทั่วโลกนะอย่างเริ่มต้นก็ให้ศึกษาจากวิกิพีเดียก็ได้นะครับเพราะว่าการศึกษาเรื่องราวประวัติศาสตร์โบราณนะจะต้องเทียบศักราชนะครับให้เป็นสากลก่อนนะก็คือคศนะครับพอเราเทียบคศได้เราก็จะรู้ว่าเวลาของปีนี้อย่างเช่นที่คแมร์เกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นที่ประเทศจีนเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นนะครับที่ยุโรปที่โรมที่กรีซเนี่ยมีอะไรเกิดขึ้นใช่ไหมที่อาณาจักรต่างๆนะทั่วโลกที่อเมริกาใต้หรือที่ต่างๆนะที่ญี่ปุ่นเนี่ยเขามีอะไรเกิดขึ้นบ้างในปีเดียวกันเนี่ยถ้าเราเทียบกับศักราชสากลนะครับเราจะเรียนรู้สิ่งต่างๆง่ายเราจะไม่หลงทางนะเราจะไม่เสียเวลาเราจะไม่ถูกบางอย่างที่ครอบเอาไว้แล้วก็ชักจูงให้ไปสู่ความหมายต่างๆตามแต่ที่ผู้ครอบจะกำหนดได้นะเรื่องราวการเล่าพญานาคในวันนี้นะครับก็จะต้องยุติจบลงแต่เพียงเท่านี้นะครับเพราะว่าอะไรนะหรือเพราะว่าก็มีแค่ภาพนี้แหละแล้วก็นำมาเล่าสู่กันฟังขอบคุณมากที่รับฟังนะครับอันนี้ถือว่าเป็นแบบพอดแคสต์ได้นะจนจบรายการนะสวัสดีครับ